ใครที่เสี่ยงอายุ 55 ปีขึ้นไป ชายเสี่ยงมากกว่าหญิง 3-4 เท่า สวัสดีค่ะ รู้ก่อนป้องกันได้รักษาทันมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะค่ะมะเร็งกระเพาะปัสสาวะคือโรคที่เกิดจากการที่เซลล์ภายในผนังกระเพาะปัสสาวะมีการแบ่งตัวผิดปกติและเติบโตขึ้นจนกลายเป็นเนื้องอกกระเพาะปัสสาวะเป็นอวัยวะรูปถุงที่อยู่ในอุ้งเชิงกรานทำหน้าที่กักเก็บปัสสาวะที่ส่งมาจากไตก่อนจะขับถ่ายออกจากร่างกายค่ะโครงสร้างของกระเพาะปัสสาวะประกอบด้วยเนื้อเยื่อหลายชั้นมะเร็งส่วนใหญ่มากกว่า90%เริ่มต้นที่ชั้นเนื้อเยื่อบุผิวซึ่งเป็นชั้นในสุดที่สัมผัสกับน้ำปัสสาวะหากเซลล์เหล่านี้กลายพันธุ์จะเกิดการสะสมตัวและเริ่มแทรกซึมลงไปในชั้นถัดไปค่ะปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่สุดคือการสูบบุหรี่สารก่อมะเร็งจากบุหรี่จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดกรองผ่านไตและมาสะสมในกระเพาะปัสสาวะปัจจัยอื่นได้แก่การสัมผัสสารเคมีอุตสาหกรรมเช่นสีย้อมยางการอักเสบเรื้อรังและปัจจัยทางพันธุกรรมค่ะสัญญาณเตือนที่พบบ่อยที่สุดคือปัสสาวะปนเลือดซึ่งอาจมองเห็นเป็นสีแดงสดสีชมพูหรือสีน้ำล้างเนื้อโดยส่วนใหญ่มักไม่มีอาการปวดร่วมด้วยแต่อาจมีอาการร่วมอื่นๆเช่นปัสสาวะบ่อยปัสสาวะแสบขัดหรือรู้สึกปวดเบ่งแต่ไม่มีปัสสาวะออกมาความอันตรายของมะเร็งกระเพาะปัสสาวะคือการลุกลามหากตรวจพบช้าเซลล์มะเร็งจะแทรกซึมลึกเข้าไปถึงชั้นกล้ามเนื้อและสามารถกระจายผ่านระบบทางเดินน้ำเหลืองไปยังต่อมน้ำเหลืองกระดูกปอดและตับทำให้ยากต่อการรักษาและเป็นอันตรายถึงชีวิตค่ะการวินิจฉัยจะเริ่มต้นจากการตรวจปัสสาวะเพื่อหาเซลล์มะเร็งและตามด้วยการส่องกล้องตรวจกระเพาะปัสสาวะซึ่งเป็นวิธีมาตรฐานเพื่อให้เห็นพยาธิสภาพภายในและตัดชิ้นเนื้อมาพิสูจน์เพื่อระบุระยะและความรุนแรงของโรคค่ะการรักษาแบ่งตามระยะของโรคหากมะเร็งยังไม่ลุกลามเข้าชั้นกล้ามเนื้อแพทย์จะใช้วิธีผ่าตัดขูดเนื้องอกผ่านกล้องส่องกระเพาะปัสสาวะแต่หากมะเร็งลุกลามลึกอาจจำเป็นต้องผ่าตัดเอากระเพาะปัสสาวะออกทั้งหมดและสร้างทางเบี่ยงปัสสาวะใหม่ค่ะการให้ยาทางกระเพาะปัสสาวะเช่นการฉีดวัคซีน BCG หรือยาเคมีบำบัดเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะโดยตรงเป็นวิธีการเพื่อทำลายเซลล์มะเร็งที่อาจหลงเหลืออยู่หลังจากการผ่าตัดและช่วยลดโอกาสที่โรคจะกลับมาเป็นซ้ำได้เป็นอย่างดีค่ะการปฏิบัติตัวหลังการรักษามีความสำคัญยิ่งผู้ป่วยต้องงดการสูบบุหรี่โดยเด็ดขาดดื่มน้ำสะอาดปริมาณมากเพื่อชะล้างสารพิษและต้องมาตรวจติดตามผลตามนัดอย่างสม่ำเสมอเนื่องแต่มะเร็งชนิดนี้มีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำสูงแม้จะรักษาหายแล้วก็ตามค่ะการป้องกันคือวิธีที่ดีที่สุดหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารก่อมะเร็งดื่มน้ำให้เพียงพอและสังเกตสีของปัสสาวะอยู่เสมอหากพบความผิดปกติแม้เพียงครั้งเดียวควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยทันทีการตรวจพบในระยะเริ่มต้นจะเพิ่มโอกาสในการรักษาให้หายขาดได้ค่ะฝากกดไลค์ติดตามและแชร์จะได้ไม่พลาดนะคะหากต้องการความรู้ด้านสุขภาพเรื่องใดเขียนมาแนะนำได้ค่ะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเราเพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข Good health starts here for a long and happy life